แบบเดนเรียวครับเจอมนุษย์หมาก้าผมอยากเล่นกับเขาเขาเล่นได้เล่นกับเขาครับหมาก้าผมเล่นกับเขาเล่นเก่งยังผมชนะคนเดียวด้วยผมเคยชนะคนเดียวด้วยทุกคนน่าจะไม่รู้มาแล้วครับทุกคนดูดิครับเรมิสเตอริโอจูเนียร์เนี่ยครับแล้วผมไปซื้อฐานแบบน่าจะเป็นนักขุดแร่นะเฮ้ยฝนตกยาวเฮ้ยฝนตกเป็นก๊าซเพื่อนเนี่ยเสื้อไปไม่ลองครับแล้วแต่อารมณ์ผมครับอัดคลิปอยู่ครับอัดคลิปใต้โต๊ะอยู่ครูเขากำลังสอนเขาก็เปิดเพลงให้ฟังวันนี้ผมเรียนออนไลน์ครับผมตอบครูอยู่ผมต้องตอบแบบครูเปิดเพลงให้ฟังอันนี้พักเรียน1 ชั่วโมงครับว่าทุกคนผมลืมว่าผมเป็นคาร์บอยทำไมมันไม่เสกกล่องให้ผมเป็นหลายรอบแล้วเนี่ยเฮ้ยเพื่อนไปได้แล้วอาชีพอยู่เนี่ยแป๊บนึงนะ